2 อย่างใช่ไหมนี่ต๊กซุปเปอร์ก็อยู่นี่แนะนำ หมึกผัดไข่เค็มไหม หมึกผัดไข่เค็มหรอ มันจะกินกับข้าวต้มไม่เข้าเนาะ อืม ยำปลาสลิดไหม ยำปลาสลิดผัดผักไปแล้ว จริงๆก็อยากกินข้าวจอนะเก็บไว้ก่อนว่าถ้ามีอีก อะไรนะข้าวจอคือ เป็นหอยจ้อหอยจ้อไว้ก่อนดีกว่าไหมไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันนะคะ ไข่เค็มไม่กินไม่รู้แต่คือรู้สึกคือชอบกินเป็ด หรออู้ของเล่นเต็มเลยเอาครึ่งโลอะค่ะ
ที่มองดูข้างในกล้องแล้วเหมือนแบบพริกแกง หวาน จะไม่ได้ยินเสียงแล้วหรอ แต่เนี่ยหมดแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาปากให้ถ่ายรูปมาแล้วถ่ายคลิปน้ำทะเลจะไม่โดนตีหยุดค่ะ ทุกคนฝันเป็นจริงหรอวะส่งโฟลให้พี่หน่อยดิ50,000อ่ะไม่รู้ว่าน่าจะนานแล้วอ่ะเขาไม่ยอมบอกพี่ โคตรแรงคอมเมนต์แรงมากใส่มากแม่ ไม่อย่างนี้สิมาทำงานแล้วก็เป็นอย่างนี้